สนับสนุนโดย OR เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกันเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 หลังจากเรือหลวงจักรีนฤเบศรเดินทางออกจากฐานทัพเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีตั้งแต่ 23 นาฬิกาของคืนวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมาใช้เวลาเดินทางเกือบ 24 ชั่วโมงได้มาทอดสมอที่หาดสมิหลาช่วงเวลาประมาณ 22 นาฬิกาเหตุที่ต้องใช้เวลาเดินทาง 24 ชั่วโมงเนื่องจากเรือได้บรรทุกเครื่องอุปโภคบริโภคที่มีประชาชนหลั่งไหลเข้ามาบริจาคเมื่อวานนี้มากกว่า 20 ตันทำให้เรือแล่นด้วยความเร็วได้เพียงแค่ 16 น็อตต่อชั่วโมงหรือประมาณ 20 กิโลเมตรต่อ 1 ชั่วโมงซึ่งบรรยากาศบนเรือหลวงจักรีนฤเบศรตลอดการเดินทางที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กองทัพเรือทั้งทหารและเจ้าหน้าที่กรมแพทย์กองทัพเรือมีการแยกของออกเป็นส่วนๆทั้งน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มและอุปกรณ์ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอีกหลายอย่างก่อนจะมีการแพ็คของกันบนเรือตลอดทั้งวันนอกจากนี้ยังมีการเตรียมความพร้อมเรือท้องแบนกว่า 12 ลำที่ได้มีการเตรียมเอาไว้เนื่องจากภารกิจเร่งด่วนของกองทัพเรือคือลำเลียงอาหารน้ำดื่มและสิ่งของบรรเทาทุกข์ไปยังประชาชนที่ติดอยู่ในพื้นที่ประสบภัยเข้าถึงยากเคลื่อนย้ายอพยพประชาชนออกจากจุดวิกฤตที่มีความเสี่ยงต่อความปลอดภัยสนับสนุนหน่วยงานท้องถิ่นในการฟื้นฟูเบื้องต้นและตรวจประเมินพื้นที่ได้รับความเสียหายโดยเฉพาะ2ข้อแรกที่ต้องทำทันทีรวมถึงเตรียมลานจอดเฮลิคอปเตอร์ที่จะมีเฮลิคอปเตอร์2 ลำของกองทัพเรือมาจอดเพื่อรับเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เป็นผู้ป่วยวิกฤตรวมถึงนำของกินของใช้ไปส่งให้กับผู้ประสบภัยช่วงเช้ามืดวันที่ 27 พฤศจิกายนได้เปิดโรงครัวภายในเรือหลวงซึ่งเป็นครัวพระราชทานเรือหลวงจักรีนฤเบศรเพื่อปรุงอาหารสุกส่งให้ประชาชนวันละ 3,000 ชุดตามจุดต่างๆ
ยกขึ้นด้านบนรับประทานอาหารรับประทานอาหารข้าวไปนู่น30 130แบ่งข้าวครึ่งนึงไปนู่นนะไปข้าวครึ่งนึงไปยกข้าว